คนที่เป็นออทิสติกสามารถมีความรักได้ไหมถ้ามีได้จะแตกต่างจากคนทั่วๆไปอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับสำหรับคำถามหนึ่งในคำถามที่คนถามผมกันเข้ามาเยอะนะครับก็คือคำถามที่ว่าออทิสติกสามารถมีความรักได้ไหมนะครับก็คำถามนี้อาจจะเหมาะกับคนที่โตๆกันแล้วมากกว่าเนาะถ้าใครนะครับที่มีลูกนะครับเป็นออทิสติกแต่ว่าอาจจะยังเป็นเด็กเล็กเด็กปฐมวัยอยู่หรือว่าเป็นเด็กประถมศึกษาหรือว่าอาจจะเริ่มโตเป็นวัยรุ่นแล้วอะไรแบบนี้ก็สามารถดูได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าณวันนี้เขายังเด็กอยู่แต่ในอนาคตสักวันหนึ่งเขาก็ต้องโตอยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ดูเก็บไว้เป็นข้อมูลก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนที่โตๆกันแล้วโดยเฉพาะคนอายุ20ขึ้นไปเนี่ยหนึ่งในคำถามที่ถามผมกันเข้ามาเยอะนะในช่องทางอินบ็อกซ์ของเพจเนี่ยก็คือคำถามที่ว่าออทิสติกสามารถมีความรักได้ไหมและถ้ามีได้เนี่ยจะต้องทำอย่างไรหรือบางคนเนี่ยก็คืออยากมีความรักเลยละพูดตรงๆนะครับคนที่เป็นหลายๆคนเนี่ยอยากมีนะครับแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะว่าจริงๆแล้วออทิสติกสามารถมีความรักได้ไหมนะครับแล้วก็ถ้ามีได้จะต้องเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ผมไม่มั่นใจนะอันนี้คนทั่วไปก็เริ่มสนใจกันแล้วเหมือนกันผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับกระแสของซีรีส์อูยงอูหรือเปล่าเพราะว่าในซีรีส์อูยงอูเนี่ยก็คือตัวละครหลักก็คืออูยงอูเนี่ยเขาเป็นออทิสติกไฮฟังชันนะครับแล้วก็เขาก็มีความรักกับอีจุนโอนะครับซึ่งก็คือเป็นพระเอกหนุ่มหล่อของเรานั่นเองนะครับก็เลยอาจจะสงสัยกันว่าเอ๊ะในซีรีส์เนี่ยเขาสามารถมีความรักได้นะแล้วในชีวิตจริงอะมีได้หรือเปล่าหลายๆคนอาจจะสงสัยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าเรื่องกันเลยเนาะสำหรับความรักที่เราพูดถึงในคลิปนี้นะครับก็คือความรักในเชิงหนุ่มสาวคู่ชีวิตว่าง่ายๆก็คือแฟนนั่นแหละถ้าเป็นความรักทั่วๆไปเนี่ยอันนี้มีได้อยู่แล้วนะครับสำหรับคำตอบนะครับว่าออทิสติกสามารถมีความรักได้ไหมคำตอบก็คือมีได้ครับคือคุณอย่าลืมนะครับว่าออทิสติกก็คือคนก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะคือถึงแม้ว่าเขาจะมีความผิดปกติในหลายๆด้านแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารด้วยอารมณ์นะครับการเข้าใจความรู้สึกคนอื่นแต่เขาก็คือมนุษย์นะครับขึ้นชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมีอารมณ์นะครับมีความรู้สึกเป็นเรื่องปกตินะครับมีหัวใจเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเขาสามารถมีความรักได้เหมือนคนทั่วไปครับทีนี้เนี่ยอาจจะต้องดูรายละเอียดอีกทีนึงนะลืมบอกไปมีความรักได้เหมือนคนทั่วไปแต่ก็ต้องมานั่งดูอีกทีนึงว่าเขาเป็นระดับไหนนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงในซีรีส์อูยงอูนะครับก็คืออูยงอูเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าก็คือเขาก็มีความรักได้นะครับแล้วก็พระเอกหนุ่มหล่อของเราอีจุงโอใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็คือเขาก็รักอูยงอูคือสุดท้ายเนี่ยอูยงอูเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความผิดปกติบางอย่างนะครับแต่นั่นเป็นเรื่องของเหตุผลมันเป็นเรื่องของความคิดนะครับแต่ว่าความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกความรักสามารถชนะได้ทุกอย่างนะครับสุดท้ายเนี่ยอีจุงโอเขาสามารถยอมรับได้ครับเขาก็สามารถมีความรักกับอูยงอูได้เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งในชีวิตจริงก็คล้ายๆกันแบบนี้แหละครับก็อาจจะมีบางส่วนที่เหมือนกันแต่บางส่วนก็อาจจะต่างกันแต่ทีนี้ในชีวิตจริงอ่ะมันยากกว่าตรงที่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากออทิสติกครับปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากคนอื่นมากกว่าที่ไม่ได้เข้าใจเขาคือด้วยความที่ว่าเขาแปลกๆเขาไม่ได้เหมือนคนปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดปัญหาครับว่าคนอื่นๆเนี่ยจะไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยเป็นเหมือนกับข้อจำกัดที่ทำให้การมีความรักของเขาเนี่ยมันยากกว่าคนปกติมันน่าจะเป็นตรงนี้มากกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดคนที่ยอมรับกันได้เข้าใจนะครับยอมรับข้อดีข้อเสียของคนคนนั้นที่เป็นออทิสติกได้ผมว่ามันก็มีความรักได้เหมือนคนทั่วๆไปแหละครับทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงในชีวิตจริงกันบ้างนะครับจากที่ผมได้พูดคุยกับคนที่เป็นออทิสติกแล้วก็จากที่ฟังคุณหมอเล่าเนี่ยก็คือผมพบว่าถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นน้อยๆเป็น High Function หรือเป็น Asperger Syndrome พวกนี้สามารถมีความรักได้เหมือนคนปกติเลยเพราะเขาก็แทบจะไม่ต่างกับคนปกติทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นหนักกว่านี้หน่อยเช่น Middle Age Autism อันเนี้ยบางคนก็คิดได้ถึงบางคนก็คิดได้ไม่ถึงถ้าคิดได้ไม่ถึงก็คือเขาอาจจะคิดแค่เรื่องของการใช้ชีวิตทั่วๆไปทำงานได้แค่นั้นพอครับเขาก็ไม่สนใจเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับแล้วก็เขาอาจจะชอบอยู่คนเดียวมากด้วยอะไรแบบนี้หรือว่าบางคนเนี่ยก็คิดเรื่องเดียวเลยก็คือไม่อยากมีลูกอย่างเดียวอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คนแต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม Severe Autism นะกลุ่มที่เป็นหนักๆอันเนี้ยส่วนใหญ่คิดไม่ถึงอยู่แล้วนะครับอันนี้ส่วนใหญ่ก็คือได้แค่ใช้ชีวิตตามปกติแค่นั้นนะครับก็คือใช้ชีวิตเต็มที่ก็คือมันก็คือได้แค่ใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับ Severe Autism นะแต่ว่าถ้าเป็นว่าง่ายก็คือ Middle Age เนี่ยบางคนก็คิดถึงไม่ถึงบางคนก็ไม่ถึงนะครับแล้วแต่คนแต่ถ้าเป็นกลุ่ม Severe เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ถึงทั้งนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็น High Function เนี่ยคิดถึงกันทั้งนั้นนะครับก็คือคิดได้หมดขึ้นอยู่กับว่าเขาจะอยากมีไหมมากกว่านะครับทีนี้เนี่ยจากที่ผมได้พูดคุย High Function นะครับเอาเป็นว่าเราจะพูดถึงในกลุ่มที่มีได้จริงๆแล้วกันในกลุ่มที่ไปไม่ถึงหรือคิดไม่ถึงเนี่ยอันเนี้ยผมว่าอาจจะไม่ต้องไปลงรายละเอียดมากดีกว่าเรามาพูดถึงในกลุ่มที่สามารถมีได้จริงๆดีกว่านะครับก็คือกลุ่มที่จะเป็นน้อยๆนะครับซึ่งในกลุ่มเนี้ยถ้าพูดตามตรงๆเนี่ยจากที่ผมได้พูดคุยมาเนี่ยบางคนก็ไม่อยากมีแฟนเพราะชอบอยู่คนเดียว
เป็นเรื่องธรรมดาของออทิสติกที่ชอบอยู่คนเดียวนะครับแล้วแต่คนมันแล้วแต่ว่าเป็นมากเป็นน้อยไงถ้าเป็นน้อยจริงๆก็อาจจะชอบอยู่กับคนอื่นด้วยแต่มันก็มีบางเวลาที่ชอบอยู่คนเดียวแล้วแต่คนนะอันนี้ก็คือถ้าเป็นน้อยๆเนี่ยมันจะมีบางคนนะครับที่ชอบอยู่คนเดียวบางคนก็อยากมีนะครับแต่หาไม่ได้นะ ด้วยความที่ว่ามันโซเชียลสกิลไม่ดีมันก็จีบยากครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าการที่จะสร้างความสัมพันธ์พวกนี้มันเป็นโซเชียลสกิลขั้นสูงนะมันก็อาจจะยากสำหรับเขาการจีบคนก็คืออะไรก็คือการเอาอกเอาใจเขาใช่ป่ะการอ่านเขาออกอะไรเงี้ยอ่านความต้องการเขาได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะหรือเป็นอะไรเล่นมุกเหรอหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยจีบเหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่รู้นะครับผมก็จีบไม่ค่อยเป็นนะพูดตรงๆนะครับก็นั่นแหละมันก็คือสิ่งหนึ่งที่มันเป็นโซเชียลสกิลอย่างหนึ่งที่มันยากสำหรับออทิสติกเพราะฉะนั้นเนี่ยโซเชียลสกิลปกติเขายังยากเลยคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยโซเชียลสกิลขั้นสูงจีบผู้หญิงเนี่ยก็ยากตามเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือจีบผู้ชายก็ได้จีบผู้ชายก็ได้สำหรับผู้หญิงนะอะไรอย่างนี้มันก็ยากตามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากมีแฟนแต่หาไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่มีแฟนนะครับแต่ว่าแฟนไม่เข้าใจอันนี้แหละเหนื่อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะจบด้วยกันไม่เลิกกันก็ทนอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าแฟนไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นนะครับก็คือสำหรับกลุ่มนี้ก็คือผมมองว่าความรักที่ดีเนี่ยมันคือความรักที่มีความเข้าใจและการไว้ใจซึ่งกันและกันสำหรับการไว้ใจเนี่ยผมมองว่าออทิสติกส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการไว้ใจนะแต่เราอาจจะไว้ใจเขาได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ว่ากับคนอื่นที่ไว้ใจออทิสติกเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ออทิสติกไว้ใจได้นะครับแต่ว่าเข้าใจเนี่ยแหละคือปัญหานะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะยากตรงเข้าใจนี่แหละว่าจะเข้าใจเขาไหมถ้าไม่เข้าใจเขาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญหาได้มากมายนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือมีบางคนนะครับที่เข้าใจนะครับที่อยู่ด้วยกันมีแฟนจริงและเข้าใจกันซึ่งส่วนใหญ่ถ้ามีแฟนแล้วเข้าใจกันเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ได้ยาวครับส่วนใหญ่ก็คือคบกันได้ยาวๆเลยนะครับไม่ค่อยเลิกกันเท่าไหร่เพราะว่าเขาอาจจะยอมรับข้อดีข้อเสียของคนที่เป็นออทิสติกได้แล้วนะครับแล้วเขาเข้าใจในสิ่งที่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยู่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้เกิดจากคนที่เป็นฝั่งออทิสติกซะทีเดียวหรอกปัญหาส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับคนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคนปกติว่าจะเข้าใจเขามากน้อยแค่ไหนซะมากกว่าครับส่วนหนึ่งนะครับที่ออทิสติกเนี่ยหาแฟนได้ยากคือนอกจากเรื่องของความที่ว่าจะหาคนที่เข้าใจได้ยากแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ first impression นะครับก็คือเขาเรียกอะไรความประทับใจแรกพบนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ personality นะครับก็คือบุคลิกภาพมันยากนิดหนึ่งตรงที่ว่าออทิสติกส่วนใหญ่เนี่ย personality ไม่ดีนะครับก็คือเป็นลักษณะนี่แหละคือลักษณะแบบที่คนเห็นนะครับใครอยากเห็นชัดๆเนี่ยผมนึกถึงอะไรดีผมนึกถึงหนังเรื่องนี้แล้วกันเรื่องแฟนเดย์แล้วกันนะครับก็คือพระเอกของแฟนเดย์เนี่ยชื่อว่าอะไรนะที่ผมจำชื่อไม่ได้ครับคือโทษทีนะครับลืมไปแล้วแต่ว่าคนที่แสดงคือเต๋อครับเต๋อฉันทวิทย์เป็นคนแสดงนะครับอันนั้นแหละเขาเอาคาแรคเตอร์ของ Asperger syndrome ก็คือคาแรคเตอร์ของ autistic high function มาใช้นะครับกับผู้ชายคนนั้นนั่นน่ะคาแรคเตอร์แบบนั้นเนี่ยเป็นยังไงเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่ first impression ไม่ดีครับอันนั้นน่ะคือ personality ไม่ดีเลยใช่ไหมครับนั่นน่ะคือลักษณะของ Asperger จะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย personality ไม่ดีfirst impression มันก็จะไม่ดีตามไปด้วยนะครับคือเจอกันครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่นะเชื่อไหมอย่างผมเวลาเจอผู้หญิงที่วัยเดียวกันที่แบบยังอายุตอนนี้ก็อายุ27เนาะก็ไม่เท่าไหร่ละแต่ว่าก่อนหน้านี้ตอนสมัยแบบ22 23หรือแบบ10 19อย่างเงี้ยโอ้โหผู้หญิงส่วนใหญ่กลัวผมทั้งนั้นครับด้วยความที่ว่า first impression เราไม่ดี personality เราไม่ดีอย่างเงี้ยผู้หญิงส่วนใหญ่จะกลัวเรานะครับจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ first impression ไม่ดีปุ๊บมันก็ตายแล้วครับคือแค่เป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนกันยากแล้วเพราะว่าพอเขา bias เขาตั้งการ์ดขึ้นมาเพื่อกันเราปุ๊บนึกออกไหมมันก็ยิ่งหนักส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าพอเขาตั้งการ์ดขึ้นมาปุ๊บเขาไม่เปิดใจให้เราเป็นเพื่อนเขาแล้วเงี้ยมันก็ยิ่งยากอะไรแบบนี้เนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือภายนอกกับภายในเนี่ยส่วนใหญ่ออทิสติกภายในจะดีแต่ว่าภายนอกจะไม่ดีจะเป็นอย่างนั้นกันเป็นส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทุกคนเป็นส่วนใหญ่นะทีนี้ปัญหาใหญ่ก็คือภายนอกนะครับจะเป็นตัวดึงดูดให้เข้าไปศึกษาภายในภายนอกดีแต่ภายในไม่ดีคนก็ไม่เอานะครับแต่ภายในดีแต่ภายนอกไม่ดีคนก็ไม่เปิดใจเข้าไปศึกษานะคือเหมือนกับการดึงดูดมันจะน้อยอะไรแบบนี้ซึ่งความเป็นจริงภายในสำคัญกว่าภายนอกแต่พอภายนอกไม่ดีปุ๊บมันก็ไม่มีความน่าสนใจน่าดึงดูดเข้าไปดูภายในนะซึ่งออทิสติกจะเจอปัญหานี้แหละก็คือภายนอกมันไม่ดีไงมันก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่ค่อยสนใจออทิสติกเท่าไหร่แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยมักจะกลัวด้วยอย่างผมเนี่ยเคยมีผู้หญิงกลัวผมถึงขั้นร้องไห้เลยก็มีนะเคยมีนะครับเขากลัวแบบกลัวไม่ปลอดภัยกลัวอันตรายเพราะว่าด้วยความที่ว่าบุคลิกเราแปลกๆอะไรแบบนี้ไงส่วนหนึ่งที่กลัวก็คือมาจากความไม่เข้าใจแหละส่วนหนึ่งนะแต่ถึงแม้เข้าใจเขาอาจจะกลัวได้อยู่ดีแต่อาจจะกลัวน้อยอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าเข้าใจแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้เข้าใจถึงนิสัยเราจริงๆอันเนี้ย
จะไม่กลัวแล้วนะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะไม่กลัวนั่นแหละมันเลยจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเดี๋ยวผมจะพูดในตอนต่อไปว่าทำไมหมอถึงบอกว่าให้รออายุ30ก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยๆนะครับก็คือแบบพวก18 19หรือว่าวัยรุ่นอย่างเงี้ยหรือว่าอายุแม้กระทั่ง24 25เงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละก็คือมันยากตรงนี้แหละแค่ first impression เราก็ไม่ดีแล้วนะครับมันก็จะยิ่งยากเข้าไปใหญ่อีกอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของออทิสติกครับทีนี้อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ผมได้พูดคุยกับคุณหมอก็คือออทิสติกสามารถมีลูกได้ไหมคำตอบก็คือมีได้ครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นหมัน ถ้าเขาเป็นหมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เขาไม่ได้เป็นหมันเขาก็มีลูกได้แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ก็คือถ้ามีลูกมีโอกาสเป็นออทิสติกสูงนะครับคืออย่างนี้คือส่วนใหญ่เนี่ยออทิสติกเนี่ยผมไม่แน่ใจเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าน่าจะประมาณ 80% ได้เลยนะครับจากอันนี้คือจากประสบการณ์ของคุณหมอนะครับก็คือเกิดจากพันธุกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพ่อหรือแม่เป็นออทิสติกขึ้นมาเนี่ยลูกก็มีโอกาสเป็นนะครับทีนี้ถ้าออทิสติกมีลูกกับคนปกติอันเนี้ยแรนดอมนะครับก็คืออาจจะมีลูกออกมาเป็นคนปกติก็ได้หรืออาจจะเป็นออ่อนๆก็ได้เป็นไฮฟังชันก็ได้หรืออาจจะเป็นอหนักๆกลุ่มซีเวียไปเลยก็ได้แรนดอมแต่ถ้าเกิดออทิสติกมีลูกกันเองหมายความว่าคนที่เป็นออทิสติกที่เป็นผู้ชายคบกับคนที่เป็นออทิสติกที่เป็นผู้หญิงแล้วมีลูกด้วยกันอันนี้ส่วนมากลูกออกมาจะเป็นซีเวียออทิซึมเลยก็คือจะเป็นออทิสติกที่รุนแรงเลยนะครับคือเป็นอาการหนักเลยเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือถามว่าถ้าออทิสติกสามารถคบกับออทิสติกด้วยกันได้ไหมคำตอบก็คือคบได้แต่อย่ามีลูกนะครับคือถ้ามีลูกเนี่ยลูกมีโอกาสเสี่ยงมากนะครับที่จะเป็นซีเวียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังแต่ถามว่าออทิสติกเนี่ยอันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ว่าออทิสติกสามารถคบกันเองได้ไหมเนี่ยก็คือผมได้คุยกับคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไฮฟังชันด้วยกันเนี่ยอาจจะคบกันเองได้แหละเพราะว่ามันเป็นน้อยนะครับแต่มันก็จะเกิดปัญหาตรงที่ว่ามันจะมีบางเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันนะครับแต่มันก็จะมีบางเรื่องที่เข้าใจกันเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันไงอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีลูกกับคนปกตินะครับก็นั่นแหละก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับว่าถ้าคือในความเห็นเนี่ยออทิสติกคบกับคนปกติจะเวิร์กกว่าเพราะว่าคนปกติจะช่วยเหลือได้มากกว่าแต่ต้องเป็นคนปกติที่เข้าใจแต่ถ้าคิดจะมีลูกนะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้เลยว่าลูกเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเหมือนกันอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะต้องฝากเอาไว้เลยนะครับก็ถ้าเป็นคนปกติกับออทิสติกเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับก็คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนปกติอีกฝ่ายหนึ่งเป็นออทิสติกลูกออกมาก็เป็นแรนดอมครับก็คือมีโอกาสเป็นได้ทุกระดับนะอาจจะเป็นคนปกติเลยก็ได้ครับหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของยีนแฝงก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นน้อยๆจนกระทั่งถึงเป็นหนักๆได้เลยนะครับเป็นได้หมดเลยนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องเล่าของคุณหมอนะครับที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนที่ยอมคบกับคนที่เป็นออทิสติกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะชอบอย่างหนึ่งก็คือตรงที่ว่าเขามีข้อดีบางอย่างที่คนปกติไม่มีเช่นเขาเป็นคนตรงๆมีอะไรก็พูดตรงๆเลยไม่ค่อยโกหกใครซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าความรักที่ดีคือความรักที่ไว้ใจซึ่งกันและกันซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยออทิสติกจะไม่ค่อยโกหกหรือถ้าโกหกก็ไม่เนียนแบบนี้อะไรแบบนี้เพราะเขาตรงไงอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของออทิสติกเพราะฉะนั้นบางคนก็ชอบตรงนี้หรือออทิสติกส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเพย์บอยไม่ค่อยเจ้าชู้นะครับซึ่งการเจ้าชู้เนี่ยอันนี้พูดตรงๆว่ามันแล้วแต่คนบางคนก็มีนิสัยอยากเจ้าชู้เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ออทิสติกเนี่ยเจ้าชู้ก็ไม่ดีครับเพราะว่าอะไรเพราะ1เขาตรงนะเขาไม่ยืดหยุ่น2เขาโซเชียลสกิลไม่ดีการที่คุณจะเพย์บอยเนี่ยคุณต้องโซเชียลสกิลดีๆนะเช่นอาจจะต้องสับรางเก่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมซึ่งคนพวกนี้จะทำไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นถึงทำไปก็ถูกจับได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยนิสัยคนพวกนี้จะไม่ค่อยทำอยู่แล้วนะก็บางคนเนี่ยก็อยากทำแต่ว่าทำไม่ได้ก็มีแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เจอเนี่ยก็คือไม่ค่อยเป็นก็คือเป็นคนที่ตรงแล้วก็ค่อนข้างจะรักเดียวใจเดียวนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะครับอันนี้ตอบก่อนว่าแล้วแต่คนแต่ว่าจากที่เจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองเห็นนะครับแต่ก็ต้องเป็นคนที่มองเห็นไงอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็พูดอีกทีหนึ่งแล้วกันส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เข้าใจอาจจะต้องเป็นคนที่แบบโตๆหน่อยนะแบบ30 กว่าปีขึ้นไปอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นคนที่เรียนนะครับเรียนเกี่ยวกับพวกจิตวิทยาการศึกษาพิเศษอะไรแบบนี้ว่าง่ายๆก็คือคนที่เข้าใจออทิสติกนั่นแหละครับถ้าเป็นคนกลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสที่จะมองเห็นได้ง่ายกว่านะทีนี้ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะไปยิงยาวกันก็คือเรื่องที่ว่าออทิสติกเนี่ยสามารถที่จะมองออกไหมว่าแบบใครชอบเราอะไรแบบนี้ใครชอบอะไรทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปยิงยาวเนี่ยผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันก็คือเรื่องที่ว่าการมองนะครับก็คือมองเกี่ยวกับว่าออทิสติกเนี่ยสามารถมองออกไหมว่าใครชอบเรานะครับหรือว่าใครชอบใครอะไรแบบนี้นะสามารถมองออกได้ไหมจริงๆเนี่ยผมจะแยกคลิปนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อว่าวิธีในการบอกรักหรือปฏิเสธออทิสติกนะครับซึ่งไม่สามารถใช้วิธีแบบคนทั่วไปได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาพูดตรงนี้ก่อนว่าออทิสติกสามารถมองออกได้ไหมนะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะดูซีรีส์อูยงอูแล้วอาจจะเห็นว่าเขาเหมือนกับเขาจะมองไม่ออกเนาะอะไรแบบถึงให้สัญลักษณ์ไปแล้วเขาอาจจะมองไม่ออกนะ
ซึ่งคนปกติทั่วๆไปเนี่ยก็มองไม่ออกได้เหมือนกันนะ มันขึ้นอยู่กับเซนส์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงจะเซนส์ดีกว่าผู้ชายนะครับแต่ว่าคนปกติบางคนก็มองไม่ออกได้เหมือนกันแต่ออทิสติกเนี่ยแทบจะเกือบทั้งหมดเลยนะครับมองไม่ออกครับว่าใครชอบเรานะครับหรือเราชอบใครนะครับถ้าไม่มาพูดตรงๆก็คือถ้าอยากให้เขารู้นะครับว่าเราชอบเขาหรือใครชอบใครอะไรแล้วแต่นะครับก็ต้องบอกตรงๆครับก็ต้องบอกเลยว่าเราชอบเธออะไรเงี้ยเขาถึงจะรู้นะครับถ้าเกิดว่าเราให้สัญลักษณ์ไปเฉยๆเนี่ยเขามองไม่ออกครับพูดตรงๆเลยว่าส่วนใหญ่จะมองไม่ค่อยออกนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาตรงนะครับแล้วเขาไม่ยืดหยุ่นแล้วก็เขาก็โซเชียลสกิลไม่ดีการให้สัญลักษณ์มันคือการใบ้การเดาอะไรแบบนี้นะซึ่งพวกนี้มันต้องใช้โซเชียลสกิลในการเดานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ทำกันไม่ได้แม้กระทั่งตัวผมเองผมก็ไม่รู้นะครับคือทุกวันนี้ผมก็เข้าใจว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนชอบผมเลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมไม่รู้นะครับคือผมอายุ27แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีผู้หญิงเคยชอบเราไหมเพราะว่าถึงเคยมีเนี่ยเขาก็ไม่มาบอกเราตรงๆถ้าเขามาบอกเรานะให้เป็นออฟฟิเชียลเราก็จะรู้นะครับแต่ว่าไม่เคยมีใครบอกผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือถ้าไม่บอกก็จะไม่รู้หรืออย่างใครชอบใครผมก็จะไม่ค่อยรู้ว่าใครชอบใครเพื่อนในกลุ่มเราชอบใครผมก็ไม่ค่อยรู้จะรู้กันอีกทีนึงก็คือเขาอกหักหรือไม่ก็คือเขามีแฟนแล้วเขาได้เป็นแฟนแล้วอะไรแบบเนี้ยถึงจะรู้ซะมากกว่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ซะมากกว่าเนาะแต่เดาได้ยากแต่ว่าเราเนี่ยอาจจะมีวิธีคิดที่แปลกก็คือเราเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่เป็น official นะครับเวลาเราชอบใครเราก็อยากบอกเขาไปเลยให้มันตรงๆไปเลยใจเราอาจจะแบบไม่ได้บอกเพื่อหวังอะไรแต่ว่าบอกให้เขารู้เฉยๆให้เป็น official แต่คนปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจแบบนั้นไงคนปกติทั่วไปเห็นเขาบอกกันว่าเขาจะบอกต่อเมื่อมันหวังได้อะไรอย่างงี้นะแล้วก็มันมีวิธีคิดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นวิธีคิดส่วนตัวของผมอันนี้ผมไม่มั่นใจคนอื่นนะก็คือผมคิดว่าเวลาผมชอบใครเนี่ยผมก็อยากบอกเขาไปเลยนะครับบอกเพื่อให้เป็น official เพื่อให้เขารู้นะครับให้เขารู้เป็น official เท่านั้นนะครับซึ่งคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่คิดอย่างนั้นกันไงเห็นเขาว่ากันว่าคนทั่วไปเขาจะบอกต่อเมื่อมันหวังได้เหรอหรือยังไงไม่รู้อะไรแบบนี้ครับซึ่งผมไม่ได้คิดอย่างนั้นไงผมคิดว่าอยากบอกก็บอกเลยเราเป็นคนตรงๆเราก็พูดตรงๆเลยว่าเราแค่อยากให้เราแค่อยากให้เธอรู้ว่าเราชอบเธอเท่านั้นจบอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่คนทั่วไปเขาก็พยายามสกัดผมว่าอย่าไปบอกเลยอะไรเงี้ยนึกออกใช่ปะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันหวังไม่ได้ก็อย่าไปบอกอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะแต่ทีเนี้ยมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คืออีกมุมหนึ่งก็คือมุมที่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าออทิสติกเนี่ยชอบใครขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมองออกกันหมดนะครับก็คือด้วยความที่ว่ามันตรงนะครับมันก็รั่วๆนะมันตรงอะไรอย่างนี้นะซึ่งพอมันตรงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยแบบเห็นชัดนะครับอาการมันเห็นชัดเจนนะครับมันก็เลยแบบคนปกติทั่วๆไปเนี่ยก็รั่วได้อยู่แล้วอาจจะเป็นตัวสั่นเขินอะไรอย่างเงี้ยเนาะหน้าแดงอะไรก็เป็นกันได้หมดนะครับแต่ว่าออทิสติกเนี่ยจะเป็นเราเห็นชัดกว่าคนปกติมันจะเห็นได้ชัดเจนกว่าประมาณนี้เพราะว่าเขาคลุมไม่อยู่ไงนึกออกป่ะเขาเฟกไม่ค่อยเก่งเขาเสแสร้งไม่ค่อยเก่งเนี่ยเขาก็คุมอะไรไม่ค่อยอยู่เขาตรงเขารู้สึกยังไงเขาก็แสดงออกมาแบบนั้นเลยมันก็เลยทำให้เห็นชัดอะไรแบบนี้ครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่าอย่างผมอย่างเงี้ยตอนสมัยเรียนปริญญาตรีอย่างเงี้ยคือผมชอบใครเขาก็รู้กันหมดนะครับส่วนใหญ่จะรู้กันหมดเลยอย่างเงี้ยรู้กันเยอะด้วยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันตรงและอาการมันเห็นชัดอะไรแบบนี้แล้วเราก็คุมไม่ได้ด้วยอะไรแบบนี้เนาะมันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งของเราอะไรแบบนี้ถ้าถามว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ผมคิดเล่นๆแล้วกันเนาะไม่ได้ดูถูกหรือว่าไม่ได้อะไรไงใครนะครับไม่ได้ด้อยค่าใครแต่ว่าแค่ว่าพูดให้คุณเข้าใจให้เห็นภาพชัดขึ้นคุณนึกถึงน้องหมาดิน้องหมาเนี่ยเวลามันเจอเจ้าของอย่างเงี้ยมันดีใจใช่ไหมมันกระดิกหางใหญ่เลยใช่ไหมถามว่าทำไมมันถึงทำแบบนั้นน่ะก็เพราะว่ามันตรงไงนึกออกใช่ไหมพอเวลามันเจอเจ้าของมันดีใจมันกระติกหางสุดชีวิตถามว่ามันเป็นเพราะอะไรเพราะมันตรงครับมันรู้สึกยังไงมันก็แสดงออกอย่างนั้นมันดีใจที่ได้เจอเจ้าของมันก็ดีใจนึกออกว่ามันก็แสดงออกมาเลยมันไม่เห็นต้องเสแสร้งเลยว่าต้องทำเป็นแบบไม่ให้เจ้าของรู้ว่าเรารักเจ้าของว่าเราชอบเจ้าของอะไรแบบนี้อารมณ์เดียวกันนะครับอารมณ์เดียวกันส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าหมาตรงด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าน้องหมาเนี่ยอาจจะด้วยความที่ว่าถ้าเป็นเรื่องของระบบสมองก็คือสมองส่วนหน้าเขามันเล็กอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละก็คือเขาก็เลยเฟกไม่ค่อยได้เนี่ยเขารู้สึกไงเขาแสดงออกอย่างนั้นนะครับมันก็คล้ายๆกันกับบุคคลที่เป็นออทิสติกแหละว่าก็คือรู้สึกยังไงก็แสดงออกอย่างนั้นเพราะว่าเฟกอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับอะไรแบบนี้แหละบางคนเนี่ยชอบนะบางคนเขามองว่าเป็นเสน่ห์นะบางคนก็ชอบว่าเขามองว่ามันน่ารักดีอะไรแบบนี้แต่บางคนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเขาก็มองว่าไร้วุฒิภาวะอะไรแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าที่ผมยกตัวอย่างกรณีน้องหมาเนี่ยผมยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเข้าใจเห็นภาพชัดเท่านั้นไม่ได้ไปด้อยค่าหรือดูถูกออทิสติกนะครับไม่ใช่นะครับไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะครับไม่เคยด้อยค่าใครนะครับอธิบายให้เข้าใจกันก่อนเนาะทีนี้เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดจากคุณหมอที่เป็นคุณหมอที่เป็นจิตแพทย์ประจำตัวผมที่ผมไปพบนะครับตั้งแต่อายุประมาณ19เขาเล่าให้ฟังว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับสำหรับออทิสติกถ้าจะมีแฟนในช่วงอายุ18-19ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ครับหรือแม้กระทั่งขึ้นมาอายุ24-25ก็ยังยากอยู่ดีนะครับถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้เข้าใจไงคนที่คนที่เขารู้ว่าเป็นเขาก็ไม่อาจจะไม่อยากได้แฟนที่เป็นออทิสติกส่วนคนที่ไม่รู้นะครับคนที่ไม่รู้
เขาก็มองว่าเป็นคนนิสัยไม่ดีอย่างที่ผมพูดไปว่าในคลิปก่อนหน้านี้ที่เคยพูดว่าคนมักจะมอง High Function เป็นอย่างไรนะครับไปตามฟังกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากมากๆที่ส่วนใหญ่ออทิสติกจะมีแฟนในช่วงอายุน้อยๆนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะจบด้วยแบบจ่ายยาซึมเศร้ากันนะอะไรแบบนี้ส่วนมากจะผิดหวังกันมากกว่าสมหวังอะไรแบบนี้เนาะแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าอันนี้บอกไว้เฉยๆทีนี้ถามว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรนะครับมันเป็นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงในช่วงอายุน้อยๆเนี่ยหรืออันนี้พูดถึงในมุมของผู้ชายก่อนแล้วกันเนาะออทิสติกที่เป็นผู้ชายก่อนแล้วกันเนาะส่วนใหญ่อะผู้หญิงอายุน้อยๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบผู้ชายสไตล์แบบนี้เขาจะมองไม่เห็นค่าของข้อดีของออทิสติกเท่าไหร่นะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะมองแบบยังไงเปลือกหรอหรือยังไงอันนี้ไม่รู้บางคนอาจจะไม่เปลือกก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่เข้าใจแบบนั้นซะมากกว่านะครับส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงอายุน้อยๆเนี่ยมักจะชอบผู้ชายที่หยอดเก่งหวานนะครับคารมดีอะไรแบบนี้จีบเก่งพูดตรงๆนะครับอะไรมีอะไรอีกนะครับทายใจเก่งชอบเล่นเกมทายใจกันอะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นแบบชอบเอาอกเอาใจอะไรแบบนี้ชอบอ่านใจเป็นอะไรนี้ผู้หญิงในอายุน้อยๆเนี่ยจะชอบผู้ชายสไตล์นี้นะครับชอบผู้ชายที่แบบทำแบบนี้ได้ก็คือเอาง่ายๆก็คือเอาอกเอาใจเก่งจีบเก่งว่าง่ายๆอะไรแบบนี้ซึ่งถามนิดนึงว่าออทิสติกจะไปทำอย่างไรครับ มันยากมากครับมันเป็นข้อจำกัดของเขาครับทำยากมากเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาตรงแล้วโซเชียลสกิลไม่ดีจะไปทำอย่างไรนะครับคือขนาดผมที่เป็นน้อยๆของผมเนี่ยคุณหมอใช้คำว่าใกล้เคียงคนปกติแล้วนะล่าสุดไปพบมาเนี่ยก็คือใกล้เคียงคนปกติแล้วคุณหมอบอกผมว่าผมดีระดับนี้เอาจริงๆสำหรับผมยังทำเรื่องพวกนั้นไม่ค่อยได้เลยครับผมยังทำไม่ได้พูดตรงๆคือจะให้ผมไปเอาใจใครให้ผมจะใช้คารมเก่งๆหวานเก่งๆอะไรแบบนี้หรือทายใจคนผมก็ยังทำไม่ได้ครับผมพูดตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นหนักกว่าผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจว่าเป็นธรรมชาติของเขาบังเอิญว่าธรรมชาติของเขาในที่นี้เป็นธรรมชาติที่ผู้หญิงในวัยนี้ยังไม่ค่อยต้องการกันเท่าไหร่นี่คือปัญหาใหญ่นะครับมันก็เลยทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะผิดหวังมากกว่าสมหวังคุณหมอเลยบอกว่ารออายุใกล้ๆ30ก่อนทำไมถึงต้องรอใกล้ๆ30ไปเดี๋ยวไปพูดถึงกันคำตอบก็คือเพราะว่าพอผู้หญิงอายุประมาณใกล้ๆ30เนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มนิ่งขึ้นแล้วครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองเรื่องของการแบบวางแผนการใช้ชีวิตคู่ถ้าจะมีนะครับก็อาจจะชัดเจนกว่าตอนวัยที่อายุน้อยกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะมองเห็นข้อดีของออทิสติกได้มากกว่านี้นะครับก็คือเขาอาจจะไม่เรียกไงพวกคารมพวกคำหวานๆพวกการจีบเก่งๆสกิลดีๆอะไรพวกนี้เขาอาจจะไม่ค่อยสนใจมากเท่ากับอายุน้อยๆแล้วนะครับแต่ว่าเขาอาจจะสนใจเรื่องของแบบความจริงใจเรื่องของนิสัยจริงๆอะไรพวกนี้อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากกว่านะครับอย่างอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าผมคุยกับผู้หญิงที่อายุ30ขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะชอบผู้ชายที่ตรงๆแล้วนะครับคือมักจะชอบผู้ชายที่แบบคุยอะไรกันตรงๆมีอะไรก็เปิดใจคุยกันไปให้มันรู้เรื่องนะครับไม่ใช่ว่าแบบแอบปิดกันอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นคนอายุ20กว่าชอบทายใจกันประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพออายุ30ขึ้นไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยชอบทายใจแล้วมักจะชอบมีอะไรก็คุยกันตรงๆดีกว่ามันเหนื่อยน้อยกว่าด้วยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บมันเลยทำให้เขาอาจจะมองเห็นข้อดีของคนที่เป็นออทิสติกแล้วที่ส่วนใหญ่มักจะตรงนะครับมีอะไรก็พูดกันตรงๆแล้วก็มักจะจริงใจอะไรแบบนี้แล้วก็ประมาณนี้มักจะตรงแล้วก็จริงใจอะไรแบบนี้ซะมากกว่าแล้วก็แล้วแต่คนนะเรื่องจริงใจเนี่ยแต่ส่วนใหญ่จะจริงใจกันนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือไม่ค่อยเพย์บอยนะครับก็คือเพย์บอยกันไม่ค่อยได้อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนาะว่าเพย์บอยต้องใช้โซเชียลสกิลนะครับแล้วก็ต้องไม่ตรงด้วยนะครับตรงมากๆมันก็เพย์บอยไม่ได้นะครับแล้วก็มันไม่ค่อยกระล่อนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอะไรอย่างนี้มันก็อาจจะยากหน่อยนะครับสับรางอะไรแบบนี้สับรางไม่ค่อยได้นะครับโซเชียลสกิลไม่ดีสับรางยากนะครับอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละก็คือข้อดีนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงอายุ30ขึ้นไปเนี่ยบางคนเนี่ยเคยเจอผู้ชายเพย์บอยมาแล้วด้วยไงเขาก็แบบเขาไม่อยากเจ็บแบบนั้นแล้วอะไรแบบนี้เขาก็เลยแบบหันมามองคนแบบเราอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเขาสนใจขึ้นมาก็ต้องระวังเรื่องของการมีลูกนะครับถ้าคิดจะมีลูกก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วยนะครับมีโอกาสเสี่ยงนะแล้วก็พูดอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันก็คือเรื่องที่ว่าก็คือถามว่าถ้าผู้หญิงอายุก่อน30เนี่ยมีไหมมันก็มีนะมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็มีถ้าเป็นผู้หญิงที่เขามองเห็นก่อนอาจจะเป็นผู้หญิงที่เขาโตหน่อยหรือประสบการณ์เยอะหน่อยอะไรแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่เขามีวิธีคิดที่เขาเห็นขึ้นมาก็มีนะครับหรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่เขาเข้าใจเช่นเขาเรียนพวกการศึกษาพิเศษหรือว่าพวกอะไรจิตวิทยาอะไรพวกเนี้ยก็เขาอาจจะเข้าใจก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่กลุ่มนี้อาจจะเข้าใจก็ได้ว่าง่ายก็คือเขาเข้าใจออทิสติกแล้วเขามองเห็นข้อดีแล้วเขายอมรับกันได้เขาก็อาจจะเลือกเราอะไรแบบนี้เนาะอาจจะเป็นลักษณะผู้หญิงที่เป็นแบบนั้นมากกว่าเนาะแล้วก็คุณหมอได้ทิ้งท้ายกับผมไว้ว่าส่วนใหญ่คนที่เป็นไฮฟังก์ชันเป็นน้อยๆแบบผมเนี่ยแบบพีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะได้แฟนที่สวยนะแล้วก็จะได้แฟนที่ดีด้วยอะไรแบบนี้นะแต่ต้องรอเวลานิดหนึ่งอะไรเงี้ยถามว่าทำไมนะครับเพราะว่า
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่สวยๆหรือผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเอาง่ายๆก็คือผู้หญิงที่สวยแล้วก็เก่งอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหมคำว่าผู้หญิงที่เก่งผู้หญิงที่ดีครับมักจะแพ้ให้กับผู้ชายไม่ดีเอาง่ายๆก็คือผู้หญิงดีผู้หญิงเก่งมักจะซวยในการที่บางทีแพ้ไปเจอผู้ชายที่เลวอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงแบบนี้หลายๆคนที่สวยที่อะไรเงี้ยบางทีเขาเคยเจอคนเจ้าชู้มาก่อนอะไรแบบนี้เขาก็มีประสบการณ์แล้วไงอะไรแบบนี้เขาก็แบบตายเพราะความรักอะไรแบบนี้เนาะเขาก็อาจจะนี่แหละเขาก็สุดท้ายก็เลยอาจจะมาหันมองคนประเภทแบบนี้อะไรแบบนี้นั่นแหละแต่ว่าต้องรอให้เขามีประสบการณ์ก่อนอะไรแบบนี้นะก็คือคุณหมอเขาก็ทิ้งท้ายไว้ให้ว่าเป็นแบบนี้นะเพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเพย์บอยไงอะไรแบบนี้นะไอ้เพย์บอยไม่เพย์บอยผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะว่าบางทีมันเป็นนิสัยด้วยว่าอยากจะเพย์บอยแต่ว่าเพย์บอยไม่เป็นอย่างเงี้ยก็มีนะแต่บางคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิสัยไม่เพย์บอยอยู่แล้วจะเป็นคนที่แบบรักใครรักคนเดียวอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะเท่าที่ผมเจอหรือว่าในกรณีของการ move on อย่างเงี้ยคุณหมอก็เคยเล่าให้ผมฟังว่าคนกลุ่มนี้ก็จะ move on ได้ยากกว่าคนทั่วไปนะเพราะว่ามันไม่ยืดหยุ่นไงมันจะมีแบบคนไข้เขาบางคนอะแอบชอบผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่สมัยเรียนปตรีนะครับจนกระทั่งผู้หญิงเนี่ยแต่งงานมีลูกกันไปเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าก็ยังแอบชอบเขาอยู่งั้นแหละเนี่ยมัน move on ได้ยากก็มีนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยยืดหยุ่นไงแล้วก็ถ้าพูดถึงในกรณีของออทิสติกที่เป็นผู้หญิงแล้วก็มีแฟนเป็นผู้ชายอันนี้อาจจะง่ายกว่านะครับอาจจะไม่ต้องรอใกล้ๆ30อะไรอาจจะง่ายกว่าเพราะว่าโดยธรรมชาติของนิสัยผู้ชายมันจะตรงนะครับมันจะตรงๆมันจะไม่ค่อยซับซ้อนอะไรเท่าผู้หญิงอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะชอบไงอันนี้ผมเคยเจอออทิสติกที่เป็นผู้หญิงแล้วเขามีแฟนเป็นผู้ชายเขาก็บอกว่าผู้ชายเนี่ยกลับชอบตรงที่ว่าด้วยความที่ว่าออทิสติกคนนั้นเขาตรงนะครับคือออทิสติกมันจะตรงอยู่แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาตรงผู้ชายคนนั้นเลยชอบเพราะมันง่ายอะไรแบบนี้เนาะมันคุยกันง่ายอะไรแบบนี้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือในมุมของผู้หญิงถ้าเลือกผู้ชายก็ต้องเลือกผู้ชายที่ช่วยดูแลเขาได้โอเคยุคนี้มันเท่าเทียมกันแล้วก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีความรู้สึกอาจจะเป็นอินสติ้งอย่างหนึ่งที่ว่าผู้ชายต้องดูแลผู้หญิงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงปกติแล้วคบกับผู้ชายที่เป็นออทิสติกเงี้ยเขาก็จะอาจจะแบบมีความรู้สึกข้างในลึกๆว่าแบบผู้ชายคนนี้จะดูแลเขาได้ไหมอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของคนที่เป็นออทิสติกผู้หญิงเนี่ยผู้ชายมันไม่ต้องมาคิดมุมนี้ไงนึกออกใช่ไหมเพราะยังไงมันก็ต้องดูแลผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วอะไรแบบนี้มันก็เลยเกิดปัญหาน้อยกว่าอะไรแบบนี้แต่ว่าอันเนี้ยก็ต้องพูดก่อนนะว่าในยุคนี้มันเท่าเทียมกันแล้วครับผู้ชายผู้หญิงมันเท่าเทียมกันแล้วมันคือการแชร์ครับมันคือการแชร์ลิงกันมากกว่าก็คือต่างคนต่างช่วยกันดูแลมากกว่าไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูแลอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าเท่าไหร่แล้วในยุคนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นอินสติ้งนะครับเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่มันฝังเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งของเพศนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ออทิสติกถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเท่าที่ผมเคยคุยนะส่วนมากจะมีแต่เพื่อนผู้ชายไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงด้วยกันอะไรเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาไม่เข้าใจเพื่อนผู้หญิงด้วยกันคนอื่นไงเพราะว่าผู้หญิงต้องใช้โซเชียลสกิลนะครับเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับจะแบบอะไรปากอย่างใจอย่างอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นออทิสติกที่เป็นผู้หญิงด้วยกันมันก็เข้ากับผู้หญิงด้วยกันยากอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันมาถึงเรื่องเล่าประสบการณ์ตรงนะครับจากผู้ใช้บริการจริงนะครับล้อเล่นครับไม่ใช่ผู้ใช้บริการครับจากคนที่คบกับคนที่เป็นออทิสติกจริงๆนะครับก็คืออันนี้ผมได้พูดคุยกับคนที่เขาเป็นเขาก็เป็นแฟนนะครับกับคนที่เป็นออทิสติกจริงๆซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ออทิสติกจะเป็นผู้ชายนะครับในชีวิตจริงเนี่ยผู้ชายออทิสติกจะมีมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยคือถามว่าเขาคบกันเนี่ยที่ผมพูดคุยเนี่ยส่วนใหญ่ก็30ขึ้นทั้งนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีคนเดียวที่อายุ26นะครับที่เหลือคือ30ขึ้นหมดแล้วนะถามว่าคนกลุ่มนี้ที่ผมพูดคุยเนี่ยคือคนที่เขายอมรับและเข้าใจกันได้นะคนที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยผมไม่พูดถึงแล้วกันครับเอาคนที่เข้าใจกันได้เนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังนะครับว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันก็เป็นอย่างที่หมอพูดแหละก็คือเขาก็มองว่าคือจริงๆส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแฟนเป็นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่รู้แต่ว่าคบกันไปสักระยะหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนะแต่ก็ยอมรับกันได้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็มารู้ที่หลังอะไรแบบนี้ก็มีอะไรแบบนี้แล้วแต่คนเนาะทีนี้เนี่ยก็จริงอย่างที่หมอพูดครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยก็คือที่เขายอมคบเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขามองถึงข้อดีมากกว่าข้อเสียคือมันมีข้อดีบางอย่างที่คนทั่วไปไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็เขายอมรับกันได้นะครับแล้วเขาบอกว่าเขาเคยคบบางคนเนี่ยเคยคบกับคนปกติแต่สุดท้ายเนี่ยกลับรักคนที่เป็นออทิสติกมากกว่าคนปกติด้วยซ้ำก็มีนะครับแบบนี้ก็มีนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จริงก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นช่วงที่อายุน้อยๆเนี่ยเขาก็ชอบผู้ชายที่แบบคารมดีเล่นมุกเก่งอะไรเงี้ยเอาใจเก่งอะไรแบบนี้แต่พอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยพอแบบใกล้ๆวัย30เขาก็ชอบผู้ชายที่แบบนิ่งอะไรเงี้ยชอบผู้ชายที่แบบตรงมีอะไรก็คือแบบไว้ใจกันได้คุยกันง่ายอะไรแบบนี้พูดกันตรงๆอะไรแบบนี้เขาก็ชอบผู้ชายแบบนั้นมากกว่าซึ่งสุดท้ายออทิสติกอาจจะเป็นแบบนั้นนึกออกป่ะเขาอาจจะมองเห็นได้มากกว่าอะไรแบบนี้เนาะก็ประมาณนี้แหละครับก็คือเรื่องเล่าที่คุณหมอพูดก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับหรือผู้ชายขอโทษครับผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยที่เขาเคยคบกับ
คนที่เป็นคนปกติแล้วเขามาคบกับคนที่เป็นออทิสติกที่ผมได้พูดคุยนะเขาก็บอกว่าใช่ก่อนหน้านี้เขาเคยเจอผู้ชายเพย์บอยก่อนคือผู้ชายหลายๆคนเนี่ยที่เป็นเพย์บอยเนี่ยสกิลเก่งมากเลยอะไรเงี้ยแบบอุ้ยสกิลการจีบอะไรพวกนี้ดีมากเนี่ยเขาก็หลงไหลเลยแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเนื้อแท้ไม่ดีอะไรแบบนี้เนาะว่าง่ายๆก็คือ first impression ดีนะครับแต่ว่าเนื้อแท้เนี่ยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมคือภายนอกดีนะครับแต่ภายนอกเนี่ยจะเป็นตัวดึงดูดให้เข้าไปดูภายในซึ่งภายในเนี่ยไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับนั่นแหละก็คือปัญหาของเขาอะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพอมาคบคนที่เป็นออทิสติกปุ๊บเนี่ยเขาก็พบว่าถึงสกิลการจีบไม่ดีนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเขาจริงใจเขาไม่เพย์บอยเขาก็ยอมรับได้แล้วเขายังบอกผมเลยว่าคือคุณเพย์บอยไม่เป็นดีแล้วอย่าไปเพย์บอยเลยอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณนะนี่คือสิ่งที่คุณเป็นและมันเป็นสิ่งที่มีค่าอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกผมแบบนี้เนาะโอเคก็สำหรับบทสรุปก็จะมีประมาณนี้ครับก็คือก็มีได้นะครับความรักก็มีได้แค่ว่ามันอาจจะยากหน่อยตรงที่ว่าจะหาคนที่เข้าใจไหมเจอมากกว่าซึ่งสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องไปคิดก็ได้ครับว่าออทิสติกหรือไม่ออทิสติกนะครับสุดท้ายเนี่ยผมว่านะคือถ้าเกิดว่าคนมันจะมีมันก็มีเองนะครับก็เหมือนคนปกติทั่วไปคนปกติทั่วไปโสดเต็มไปหมดเลยอยากมีแฟนแต่หาแฟนไม่ได้ก็โสดกันเต็มไปหมดนะครับซึ่งผมเลยมองว่าสุดท้ายไม่ต้องมาคิดก็ได้ครับว่าออทิสติกหรือไม่ออทิสติกนะครับถ้าคนมันจะมีมันก็เจอนะครับถ้าคนมันไม่มีมันก็คือไม่มีเองสุดท้ายไม่มีก็อยู่คนเดียวไปนะครับก็ไม่ได้ปัญหาอะไรมากมายนะครับยิ่งออทิสติกเนี่ยหลายๆคนชอบอยู่คนเดียวด้วยนะแต่หลายๆคนก็อาจจะไม่แล้วด้วยความที่ว่าเป็นน้อยอะไรแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่คนอีกทีนึงเนาะโอเคนี่คือบทสรุปจากคลิปนี้นะครับนี่คือข้อคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ